เราสูญเสียเงินไปประมาณ 50% ของค่าเงินที่เราควรจะได้นี่คือประเทศที่เคยเผชิญกับวิกฤตเงินเฟ้อจนเศรษฐกิจเกือบล่มสลายข้าวของหลายอย่างเปลี่ยนราคาแทบทุกไตรมาสมีตลาดมืดที่คนแลกเงินกันแบบลับๆเขาบอกว่าปิดกล้องซะเพราะพวกเขาจะไม่ให้คุณเข้าไปแต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าประเทศนี้คือหนึ่งในประเทศที่เคยรวยที่สุดติดอันดับโลกอาร์เจนตินาไปตะลุยเมืองหลวงบัวโนสไอเรสที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่อาคารสไตล์ยุโรปสุดอลังการจนหลายคนให้ขนานนามว่าปารีสแห่งอเมริกาใต้จากท็อปของโลกเทียบเท่ากับนิวยอร์กที่อเมริกาเลยแล้วทำไมตอนนี้มันถึงได้เป็นเยี่ยงนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะกลับมาตะลุยเมืองที่เราเคยมาอย่างบัวโนสไอเรสบราซิล อาร์เจน อันตาร์กติกา ชิลี แบกเป้มุ่งหน้าสู่ขอบโลกเพื่อไปเหยียบดินแดนสีขาวเริ่มต้นเดินทางสู่ทวีปสุดท้ายไปด้วยกันไปให้ถึงจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราเนี่ยแบกเป้ไปยังน้ำตกยักษ์อีกวาซูน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและเรานะคะก็เก็บครบทั้งสองฝั่งเลยค่ะทั้งฝั่งบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินาและเรานะคะยังล่องเรือเข้าไปสัมผัสละอองน้ำแบบเต็มแล้ววันนี้ค่ะก็ถึงคิวเที่ยวเมืองหลวงของอาร์เจนตินาบัวโนสไอเรสสวัสดีนะและตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เมืองหลวงบัวโนสไอเรสแล้วค่ะและนี่ก็เป็นวันที่ 6 ของการเดินทางนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเที่ยวคนเดียวด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะบินไปยังอุซอยานะคะเป็นเมืองที่อยู่ใต้สุดของโลกแล้วก็พี่ทัชเพื่อนของเรานะคะก็จะรออยู่ที่นั่นเพื่อขึ้นเรือนะคะไปยังขั้วโลกใต้ฉันก็เลยอะไรวันนี้ใส่เสื้อโซโล่ทาวเวลเลอร์คลับก่อนที่มันจะไม่คงคอนเซปต์นะอันนี้ก็เพื่อขายของแต่ก็ถ้าเกินค่ะทุกคนเป็นของอีฉันเองเสื้อน่ารักมากมีหลายสีนะคะไปหาดูได้นะคะที่ช่างช้อปปี้ไลน์ช็อปทิกช็อปโอเคทุกคนก็วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราเนี่ยจะพาทุกคนแล้วก็ตัวเองเนี่ยไปเที่ยวยังเมืองหลวงบัวโนสไอเรสเมืองหลวงที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนปารีสแห่งอเมริกาใต้ก็จริงๆแล้วถ้าใครได้ดูคลิปเราก่อนหน้าหรือว่าดูติดตามช่องเรามานานเนี่ยก็จะเห็นว่าเราจะพาทุกคนกลับมาที่เดิมอีกครั้งแล้วก็จะมาพาทุกคนไปเที่ยวที่ใหม่ที่เรายังไม่เคยไปและก็จะไปที่เดิมๆที่เราคิดถึงด้วยก็จะเป็นยังไงไปตะลุยเมืองหลวงบัวโนสไอเรสกัน Let's go โอเคค่ะทุกคนซึ่งในเช้าวันนี้นะอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการไปแลกเงินเพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนาะว่าเราแลกเงินอาร์เจนตินามานิดเดียวนะคะเพราะว่าคิดว่าจะมาหาแลกเงินในตัวเมืองน่าจะเชื่อใจเรื่องเรทราคาเงินอะไรเงี้ยได้มากกว่าเนอะถ้าใครที่ได้ติดตามข่าวของประเทศอาร์เจนตินานะก็จะเห็นว่าอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เงินเฟ้อหนักมากคือเรื่องเนี้ยเราแทบจะแบบไม่รู้เลยจนกระทั่งเรามาอาร์เจนตินาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วใช่ปะแล้วเราโดนค่าแลกเงินอะไรพวกเนี้ยไปเยอะมากเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าค่าเงินอาร์เจนตินามันมีความสวิงและผันผวนค่อนข้างที่จะสูงนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปแลกเงินกันแล้วมาดูว่าซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าตอนนี้ค่าเงินอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจากที่เราไปหาข้อมูลมาก่อนจะแลกเงินเพราะว่าเรากลัวว่าเขาบอกว่าตอนนี้ค่าเงินในการแลกพวกนี้มันค่อนข้างที่จะดีขึ้นละแล้วก็สถานการณ์ในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคขึ้นไม่ใช่แบบโอเคนะไม่ใช่โอเคแล้วนะโอเคขึ้นจากเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะแลกเงินปัจจุบันเนี่ยอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะคะทุกคนไปโอ
เคแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้า Western Union นะคะก็คือเป็นจุดแลกเงินที่เรารู้สึกว่าเชื่อถือไว้ใจได้มากที่สุดแล้วกันเพราะว่ามันดูแบบเป็นเหมือนแฟรนไชส์เป็นบริษัทใหญ่นะคะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปแลกเงินข้างในกันนะ Hi exchange dollar เนาะที่นี่ไม่ใช่ที่แลกเงินหรอ No hacemos cambio. No change. No change. No change no dollar No. Western no change. Western no. โอเค thank you เอางงอยู่ๆอัปเดต 2026 อีกรอบเดิมอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าเมื่อกี้เนี้ยเราเข้าไปในร้านแลกเงิน แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีการแลกเงินแล้วเริ่มงงแล้วเพราะว่าข้อมูลอัปเดตมันน้อยมากใครที่แบบพอมีข้อมูลสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะทุกคนเพราะว่าเหมือนรอบที่แล้วที่เรามาเราอะแลกเงินกับ Western Union เพราะว่าตามรีวิวเขาบอกว่า Western Union อะให้เรทค่าเงินที่เชื่อถือแล้วก็เป็นเรทค่าเงินที่จริงได้มากที่สุด ซึ่งเราก็เข้า Western Union ตั้งบ่อยก็เลยแบบงงอยู่ว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนระบบหรืออะไรวะก็เลยเมื่อกี้ไปถาม ChatGPT พูดตรงๆว่าเอาความไวๆเนาะเพราะเรางงมากแล้วก็เลยถาม ChatGPT ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องให้ทุกคนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเองนะว่ามันเชื่อถือได้มากแค่ไหนแต่ว่าเหมือนข้อมูลอะที่เขาบอกมาคือตอนเนี้ย Western Union ที่อาร์เจนตินาไม่รับแลกเงินแล้วเพราะว่าเหมือนค่าเงินมันเชื่อถือไม่ค่อยได้มันมีความสวิงผันผวนค่อนข้างสูงแล้วเหมือนเขาบอกว่ามันไม่คุ้มค่าเสี่ยงในการลงทุนในการเก็บเงินไว้แลกเยอะๆอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนกฎในหลายอย่างของการแลกเงินของอาร์เจนตินาก็เปลี่ยนไปเขาก็เลยปิดระบบการแลกเงินสดเว้ยเหลือแค่โอนเงินต่างประเทศอย่างเดียวเอาละแค่เริ่มต้นอาร์เจนตินาปี 2026 งงเราคิดว่าจะต้องไปหาแลกบริษัทอื่นที่เป็นร้านแลกเงินข้างนอกเราเป็นมันนี่ดอลลาร์เปโซ Ah, exchange. Money. 100. We keep it. 100 100 así. คนนี้รับแลกเงินเฉยจะถามทางซะหน่อย เพราะว่ามันไม่ขึ้นจริงๆไว้ยทุกคน อันนี้คือสมมติว่าเราแลกเงินใช่ปะเราเสิร์ชคำว่า Money Exchange เนาะเนี่ยให้ดู มันไม่มีเลยเว้ย แล้วมันขึ้นแต่แบบ Western Union ขึ้นมา แล้วก็แบบพวกนี้ก็แบบไม่เปิดแล้ว ก็เลยถามเจแกแล้วเจแกก็แลกเงินเดี๋ยวดูเรทก่อน yes 100 así. 100 ดอลลาร์100 ดอลลาร์ได้ 142,000 โอเค คือตอนเนี้ยค่าเงินมันจะเป็น1 ดอลลาร์เท่ากับ 1,420 ที่เขาให้มานะคะทุกคน1 ดอลลาร์เท่ากับ 1,420 ถ้าเราจะเอา 1,450 ได้ไหมเนาะโล 1,430 อ่ะ Así. Hey. อ๋อ โอเค I will go walk around first Bueno. โอเค thank you thank you ร้านเมื่อกี้ไม่รู้เรียกว่าร้านหรือเปล่าแต่ว่าคุณพี่เมื่อกี้นะคะเขาให้แลกอยู่ที่1 ดอลลาร์ 1,420 นะ ซึ่งเราอยากไปแลกร้านดีๆมากกว่า อาจจะพี่เขาอาจจะไม่ได้โกงก็ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราขาดความเชื่อใจแล้วกันอธิบายง่ายๆทุกคนครั้งที่แล้วเผื่อคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงแบบไม่เชื่อใจในเรื่องของการแลกเงินขนาดนั้นนะครั้งที่แล้วที่เรามาเราไม่ได้ศึกษาก่อนจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังในคลิปวิดีโอว่าเราเกิดอะไรขึ้นในเบื้องหลังเราสูญเสียเงินไปประมาณ 50% ของค่าเงินที่เราควรจะได้ไปกับการแลกให้ธนาคารงงปะเป็นครั้งแรกในชีวิตเว้ยที่เราเที่ยวในประเทศที่เงินเฟ้อแล้วเราไม่รู้ว่าการที่เงินเฟ้อมีส่งผลกระทบอะไรต่อการแลกเงิน USD ไปเป็นเปโซเพื่อท่องเที่ยวคือปกติเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเราก็แลกเงินธนาคาร ATM ก็ได้นี่หรือว่าแลกอะไรก็ได้นี่อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่กับอาร์เจนตินาเว้ยสมมุติว่าเรามีเงิน100 ดอลลาร์เราจะต้องได้มาประมาณ 20,000 เปโซสมมุติแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องไปแลกเงินกับข้างนอกคือมันจะมีเขาเรียกว่า blue rate กับ official rate เว้ยซึ่ง blue rate อะคือการแลกข้างนอกเหมือนที่เราถามคุณลุงเมื่อกี้ไป Western Union หรือไปแลกข้างนอกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธนาคารและไม่ใช่ ATM เราจะได้เรทที่ได้ 20,000 จริงๆแต่ว่าถ้าเราไปแลกกับธนาคารหรือว่าในสนามบินหรือกดเงินผ่าน ATM ในช่วงปี 2022 นะนี่คือข้อมูลของ 2022 นะ
เราจะได้เงินแค่ 10,000 เปโซงงปะคือถ้าเราแลกข้างนอกเราจะได้100 ดอลลาร์ได้ 20,000 เปโซแต่ถ้าเราแลกกับธนาคารเราจะได้100 ดอลลาร์ได้ 10,000 เปโซแกมันบ้ามากเว้ยมันคือ 50% ของค่าเงินที่เราควรจะได้แต่มันได้น้อยลงครึ่งหนึ่งอะทำให้เราเที่ยวทุกอย่างในทริปนั้นอะแพงครึ่งหนึ่งแต่เราอะไม่ได้บอกทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ขนาดที่เราเที่ยวอยู่แล้วเราก็เพิ่งมารู้หลังจากที่เราเที่ยวเสร็จแล้วเพราะเพื่อนก็คือช็อกว่าไปแลกเงินอาร์เจนตินาที่ธนาคารทำไมคือมันไม่ควรแลกอะไรอย่างนี้ เราก็เลยเกิดการเรียนรู้ว่าอ๋ออาร์เจนตินาเนี่ยมันมีเรื่องของค่าเงินที่สวิงนะเพราะว่ารัฐเขาต้องการควบคุมเงินดอลลาร์อะไรๆก็ว่าไปทำให้มันเกิดมีการฟิกเงินดอลลาร์ที่มันไม่สามารถที่มันจะขึ้นตามค่าเงินจริงของปัจจุบันได้ทุกคนงงปะเดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าเหตุผลที่มันเป็นมาอะไรยังไงเรื่องพวกเนี้ยมันคืออะไรแต่นั่นแหละเรื่องราวเนี่ยมันก็คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราอ่ะไม่เชื่อใจในการแลกเงินที่อาร์เจนตินาเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าเรทจริงๆของมันอ่ะคือยังไงแต่ว่าเท่าที่ดูไม่ตะเกีย1,400อ่ะก็คือเด็ดจริงๆแล้วแหละแต่ว่าเราขอไปดูอีกที่หนึ่งเพื่อความเชื่อใจแล้วกันว่ามันจะเป็นเรทประมาณนี้ทั้งหมดไหมเพราะว่ามันสวิงทุกวันจริงๆก็เดี๋ยวไปร้านแลกเงินกันจริงๆดีกว่าคิดว่า ร้านนี้น่าจะได้อยู่ปะเป็นร้านขนาดนี้น่าจะออฟฟิเชียลอยู่ทุกคนปะเดี๋ยวเราลองเข้าไปแลกเงินกันโอลา exchange money exchange dollar to peso so how much อ๋อให้เงินเศร้ากว่าเมื่อกี้อีก1,400For $100. โอเค thank you Okay, thank you. ให้เงินแย่กว่าลุงอีกให้1,400ทวนจากเมื่อกี้ลุงให้1,430เนี่ยความยากงงเลยยืนงงในดงเมกาใต้นี่ซึ่งระหว่างที่เราเดินนะฮะเราก็จะเจอคุณพี่คนนี้นะเขาก็จะยืนตะโกนว่าคัมบิโอคัมบิโอคัมบิโอนะก็คือแบบว่าแลกเงินแลกเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยคือนี่เห็นปะเราลองถามคุณพี่เขากันว่าแลกเงินเท่าไหร่ How much for dollar Dólar, Yeah. 1,420. Ahí te digo. อ๋อพัน Billete de 100. โอเคเท่ากับคุณลุงเมื่อกี้เลย 1,420 โอเคเท่า1,300ได้ไหม This one 200 ดอลลาร์ 200, ¿quieres cambiar? yeah. Vamos. แลกกับคุณเจ๊คนนี้แหละ ถือว่าเราได้ทำการเปรียบเทียบกับร้านใหญ่มาแล้วนะคะ ว่าร้านใหญ่ให้เรทค่อนข้างต่ำนะ แต่ว่าถ้ากับพี่คิดว่าชาวบ้านอาจจะให้เรทดีกว่า ก็เดี๋ยวเราแลกกับคุณพี่เขาแล้วกัน Apaga eso. ฮะ Eso paga. Apágalo, págalo. คัปป้ากาโล Apaga la cámara porque no dejan entrar. เขาบอกว่าปิดกล้องซะเพราะพวกเขาจะไม่ให้คุณเข้าไป O guárdalo ahí en tu bolsillo, guárdalo. โอเคขนาดนักท่องเที่ยวอย่างเรานะคะยังวุ่นวายกับการแลกเงินขนาดนี้แล้วทุกคนคิดดูว่าคนที่ต้องทำงานอยู่ต่างประเทศหรือว่าพี่คนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนี่ยต้องการส่งเงินกลับประเทศไทยเขาจะวุ่นวายขนาดไหนแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยไม่วุ่นวายแล้วค่ะเพราะว่าเรามีแอปดีๆอย่างแท็บเซ็นอันนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับโอนเงินข้ามประเทศค่ะที่รวดเร็วแบบเรียลไทม์นะและที่สำคัญประหยัดค่าธรรมเนียมด้วยค่ะซึ่งข้อดีของน้องเขานะคะก็คือครอบคลุมหลายประเทศมากๆแล้วก็เรทดีและที่สำคัญไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะทุกคนใช้งานง่ายมากๆโอนตรงเข้าบัญชีไทยได้เลยนะแล้วก็ถึงปลายทางเนี่ยภายในไม่กี่นาทีค่ะและสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะอย่าลืมกรอกโค้ด20PLOY นะรับโบนัสเงินคืนไปเลย$20สหรัฐค่ะเมื่อโอนเงิน$100ขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจหรือว่าเป็นสายโอนเงินข้ามประเทศโอนเงินกลับไทยนะคะอย่าลืมไปดาวน์โหลดแท็บเซ็นกันได้นะคะ App Store แล้วก็ Google Play Store ค่ะฝากเอาด้วยนะคะผมไปเที่ยวกันต่อโอเคทุกคน
หลังจากที่เราแลกเงินกันเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้คือเข้าไปไม่มีอะไรเลยคือมันก็จะเป็นร้านแลกเงินเหมือนร้านเมื่อกี้ที่เราเข้าไปนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีความแบบเป็นชาวบ้านมากกว่าเป็นห้องแล้วก็แบบแลกเงินกันเองง่ายๆมากกว่าแต่ก็คือเป็นร้านแบบแค่อยู่ข้างในอาคารเฉยๆค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะตอนนี้เรากำลังนั่ง Uber นะไปยังร้านกาแฟยามเช้าค่ะทุกคนเพราะว่าใช้เวลากับการแลกเงินแบบไปเยอะมากแต่สิ่งที่น่าตกใจแล้วกันคือเมื่อกี้เพิ่งนึกขึ้นได้ระหว่างรอ Uber มาคือนี่คือจำนวนเงินที่เราแลกได้ในปี 2026 นะ 280,000 เปโซหรือเทียบเท่ากับ$1มีค่าประมาณ 1,430 ที่เราแลกเมื่อกี้นะที่เราต่อรองกับเขามา ซึ่งความโหดร้ายของมันก็คือว่าฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าในปี 2022 ที่เรามาเราแลก$1แค่200 เปโซแค่ห่างกัน 3-4 ปีอะจาก200 เปโซอะขึ้นมา 1,430 เปโซใน 3-4 ปี นี่คือความโหดของค่าเงินเฟ้อเว้ยซึ่งแบบเห็นได้ชัดมากๆแค่ผ่านไปไม่กี่ปีนี่คือขึ้นมาแบบ7เท่าจากเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วบ้ามากเข้าตรงไหนวะอ่ะอ๋อเข้าตรงนี้ ปิดประตู Hi hello คาเฟ่เฟสตี Hi yogurt with granola casera Okay, perfect. The yogurt. okay For here? yeah of course and can I have this one too Yeah, okay. okay 200 okay thank you นี่และแล้วข้าวเช้าของเราก็มาเราสั่งมาเป็นโยเกิร์ตกับธัญพืชแกรโนล่านะคะทุกคนแล้วก็มีลาเต้อันนึงแล้วก็มีขนมปังอันนี้อันนึงนะสนนราคาอยู่ประมาณ 22,000 เปโซนะคะทุกคน3อย่างนี้นะซึ่งแบบร้านแบบเทสดีมากเห็นไหมบอกแล้วว่าที่ฉันชอบโบโนสไอเรสก็คือมันจะมีร้านคาเฟ่แบบแนวๆเนี้ยเยอะมากทุกคนคือสามารถอยู่ได้แบบยาวๆอร่อยซะด้วยแต่ที่บอกว่าหยุดได้ยาวๆนั้นอาจจะต้องคิดดูก่อนว่าไปแล้วทุกคนมีอะไรจะเมาความพีคคือตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน What Coffee ใช่ไหมร้านที่เราอยู่ร้านนี้เนาะคือใน Google Map ใช่ไหมเวลาเราเปิดมาแล้วเราอยากจะดูรีวิวว่าเฮ้ยร้านนี้ราคาเป็นอะไรยังไงเราก็จะกดตรงที่หน้าเมนูถูกปะมันก็จะมีแบบเขียนรีวิวว่าเฮ้ยเมนูอะไรยังไงบ้างเนี้ยแบบราคาเท่าไหร่แต่ก็จะมีคนโพสต์รีวิวเอาไว้ซึ่งความคิดคืออะไรรู้ปะสิ่งที่ฉันเจอมาอันนี้คือรีวิวเมื่อ2 ปีที่แล้วเอสเปรสโซ่อยู่ที่850 เปโซซึ่งก็แบบโอ๊ยราคาโอเคนะอะไรอย่างนี้ให้ดูวันนี้เมื่อกี้ถึงขั้นแบบต้องมองใหม่อ่ะ4,000 เปโซแกนี่คือผลของแบบเงินสเปอร์ที่บ้าคลั่งมากที่สุดประเทศหนึ่งที่เราเคยเห็นมาใครมาอย่างแรกเลยศึกษาค่าเงินปัจจุบันให้ดีเพราะว่ามันจะเปลี่ยนตามแบบไม่ได้เปลี่ยนแค่ระยะปีทุกคนมันเปลี่ยนระยะแบบไตรมาสระยะเดือนกดอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่าเงินมันก็จะไม่เคยแบบเท่ากันเลยซึ่งแบบบ้ามากแกร้านนี้What Coffeeอร่อยมากขอรีวิวหลังจากกินทุกคนคือเรานั่งกินอะตอนเนี้ยเที่ยงแล้วอะเกือบชั่วโมงกาแฟดี
อาหารเช้าเบรคฟาสต์ดีอร่อยไวบ์ดีนี่แหละคืออาร์เจนตินามันจะมีร้านอะไรแนวๆเนี้ยที่อาหารอร่อยเยอะมากแล้วคืออาร์เจนตินาเป็นประเทศที่อาหารอร่อยเยอะมากไปก็หลังจากที่เราเติมกาแฟกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสถานีvery Thailand มากเมื่อกี้วิ่งข้ามทางม้าลายที่นี่ไม่ต้องที่นี่เดินข้ามทางม้าลายไม่ต้องวิ่งทำไมหลังจากที่เรากินกาแฟกันไปแล้วนะคะคือตอนนี้เนี่ยไอร้านที่เราอยู่นะคะวอตคอฟฟี่เนี่ยก็อยู่ตรงย่านซันเตลโมนะซึ่งย่านนี้นะคะก็จะมีสถานที่หนึ่งที่ใครมาย่านนี้จะต้องมานะนั่นก็คือตลาดซันเตลโมทุกคนก็จะเป็นตลาดแบบเทสดีตลาดไวฟ์ดีขายแบบอาหารอาหารสดอะไรว่าไปแล้วก็จะมีของแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักขายด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินไปกันห่างจากร้านกาแฟเมื่อกี้นะคะประมาณ12นาทีเดินนะโอเคและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตลาดซันเตลโมนี่ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือเป็นตลาดที่เก่าแก่มากๆนะว้าวดูสิทุกท่านนี่เขาบอกว่าเป็นตลาดในร่มที่เก่าแก่ที่สุดในบัวโนสไอเรสนะร้านค้าต่างๆมากมายนี่ก็เป็นที่แลกเงินอีกแล้วจริงๆมาแลกที่นี่ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยของเก๋ๆเต็มเลยเพลงแทงโก้เนี่ยเพลงแทงโก้เต็มเลยที่อาร์เจนตินาเป็นต้นกำเนิดของการเต้นแทงโก้นะคะทุกคนเพลงคัสเซ็ตมีเดอะบีทโธอุ้ยร้านเก๋มากตัดกลับมาที่ร้านนี้อุ้ยอันนี้ก็เก๋มากดูดิร้านเก๋ๆเต็มเลยอะแต่ว่าเท่าที่ดูไม่แน่ใจว่าเรามาสายหรืออะไรมันไม่น่าจะเพราะว่าสายปะแต่ว่าร้านมันปิดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเนี่ยร้านปิดเยอะมากเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆถ้าอยากให้มันคึกคักอะให้มาวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่าตอนที่เรามาเนี่ยอยู่ไม่ทันบินไปอุโซย่าซะก่อนนะเนี่ยเป็นไงเจกีนให้เลยดูละนิยามเจกีนแห่งอาร์เจนตินาฟิลอย่างนั้นเลยอ่ะดูดิขายของแบบเก่าขายของแอนทีคต่างๆตอนนี้เรามาถามคัสเซ็ตแทงโก้นะคะกับคุณลุงโอ้ Can you open? No, not. I don't have Oh, cassette record player. player. Oh. But look, it's new. He very famous in Argentina. He is an Argentina artist. Yes, the tango is the most famous tango singer. Oh. Carlos Gardel. He? Is he? Yes, it's the same. Oh, the same. โอ้จริงๆอยากได้ครับอยากได้อันนี้เหมือนกันนะเนี่ย He made movies on Hollywood. He died in 1934. อ๋อ La vita è come un'aria, sta diventando querido. La donna ballando, ma il piano perché lo vuoi โคตรดี but it's a little bit cracker like Yes, yes. เนาะมันจะมีเสียงแบบ It's music. ก็คือจะสภาพแบบไม่ได้แบบเนียบมากมันก็จะมีเสียงแบบแผลกๆนิดหนึ่งควรค่ากับการตำปะ Sorry. อาร์เจนตินาอาร์ติสนี่ไงอาร์เจนตินาอินดัสทรีเอาโอเค I will go for this one This one. yeah Okay. แบกกลับยังไงไม่รู้เอาไปก่อนได้เฉยทุกคนเราจะแบกกลับยังไงกระเป๋าแล้วก็มีอยู่เท่านั้นอาจจะต้องถือเอาว่ะทุกคนซึ่งถ้าใครที่ดูช่องเรามาจะเห็นว่าเราชอบซื้อแผ่นเสียงตามประเทศต่างๆเราตั้งแต่แบบจอร์เจียก็ไปซื้อตามแบบริมทางขายของเก่าหรือว่าคิวบาก็ไปซื้อแผ่นเสียงเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้รับการรับเลือก
เพลงที่คนท้องถิ่นโลโก้อย่างเงี้ยเขาชอบจริงๆแล้วมันไม่ได้หาได้ที่ไหนเนาะคือแผ่นเสียงอาจจะแบบหาซื้อได้ออนไลน์แต่ว่าการที่โดนคนท้องถิ่นแนะนำบทเพลงที่แบบมันเป็นท้องถิ่นที่มันชื่อดังสำหรับประเทศเขาอ่ะมันหาไม่ได้เว้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวแผ่นเสียงอะแต่มันคือมันมีคนเลือกให้จากแบบคนพื้นที่จริงๆมันก็เลยเป็นมูลค่าทางใจของเราเนาะซึ่งมูลค่าทางใจนี้จะแบกกลับไทยยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไปก่อน thank you โอ้ได้มาแล้วแผ่นเสียง what his name the singer The singer, Carlo Gardel. Carlo Gardel Gardel. Gardel thank you เดี๋ยวเสร็จมีความสุขจริงๆคุณลุงเขาน่ารักมากเลยอ่ะเราชอบแบบคนที่ขายด้วยใจแบบว่าแนะนำในเพลงที่เขาชอบอะไรเงี้ยเพราะมันคือแบบวัฒนธรรมของการฟังเพลงเนาะคือการแลกเปลี่ยนแม้กระทั่งเราซื้อเพลงหรือศิลปินที่เราไม่รู้จักก็ตามแต่เราแค่ซื้อไปเพราะว่าเราอยากจะรู้จักวัฒนธรรมของเขาผ่านบทเพลงอะไรแบบเนี้ยนอกจากนั้นนะคะโซนที่คนนิยมกันมานะก็คือโซนอาหารนี่โหย่างกันอย่างนี้เลยนะน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเงินเฟ้อนะคะทุกคนเราจะสังเกตเห็นว่าป้ายเมนูตรงนี้มันจะเป็นช่องแบบขาวๆแบบนี้เนาะคือเขาจะแบบไม่ได้ปริ้นนะคะเพราะว่าเพื่อเปลี่ยนราคาแบบลบแล้วก็สามารถเปลี่ยนราคาตามแต่ละเดือนแต่ละวันได้จะได้แบบว่าไม่ต้องปริ้นใหม่เห็นปะมีคนบอกให้มาสังเกตมันก็จะเป็นป้ายบอร์ดแบบเนี้ยหนึ่งเราว่าก็เพื่อความสวยงามแต่สองก็คือเพื่อที่จะเขียนเงินแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงตามค่าเงินได้ในแต่ละวันถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวดูร้านถัดไปเช่นกันเห็นปะมันก็จะเป็นกระดานเมนูแบบนี้เว้ยหรือว่าถ้าแบบว่าเปลี่ยนง่ายๆก็จะเป็นพวกนี้ที่แบบปริ้นใหม่ได้ตามฤดูกาลอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นการเขียนมือซะส่วนใหญ่นี่ก็จะเห็นว่าแบบเป็นกระดานแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนหรือว่ากระทั่งแบบเมนูข้างบนเห็นปะก็จะเป็นกระดานเขียนเมนูหมดเลยเพื่อแบบเปลี่ยนราคาในแต่ละวันและเราก็ได้มาแล้วนะคะกับร้านนี้นะ Empanadas จริงๆเขาให้นั่งกินได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินไปที่สวนแล้วก็ไปนั่งกิน Empanadas เมนูโปรดฉันที่สวนกันดีกว่าเพราะว่าบริเวณนี้นะคะเดินไปประมาณ10 นาทีมั้งมันจะมีส่วนหนึ่งที่แบบมีตุ๊กตุ่นประจำอาร์เจนตินาตั้งอยู่กลางสวนนะกับถนนที่มีชื่อว่า Paseo de la Historia พอเราเดินออกมาไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะเราก็มาถึงถนนการ์ตูนละจริงๆไม่ต้องดูแมพก็รู้เลยนะว่าถึงแล้วเพราะว่าให้ดูรอบด้านจะมีตุ๊กตุ่นแบบภาพวาดภาพเพ้นอะไรอย่างเงี้ยเต็มถนนเลยทุกคนคือระหว่างทางน่ารักมากเหมือนเป็นถนนที่แบบมีตุ๊กตุ่นตั้งแบบแรนดอมอ่ะอย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยอยู่ๆก็มีแบบคุณลุงกับหมานั่งกินชามาเต้อยู่นี่คือวิถีคนเงาๆแบบเที่ยวคนเดียวนะคะคือทำอะไร Hey can I join ขอจอยหน่อยได้ไหมจ๊ะกินอะไรกันพ่อหนุ่มซึ่งไอ้เจ้าชามาเต้เนี่ยทุกคนถ้าใครมาแถบลาตินอเมริกาจะเห็นคนถือสิ่งเนี้ยเยอะมากยิ่งถ้าแบบอยู่ใกล้ๆกับปารากวัยหรือแบบโซนนั้นนะจะเห็นคนถือแบบกระติกน้ำกันเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาค่อนข้างเสพติดชามาเต้มันจะเหมือนแบบเป็นถ้วยน้ำตาลเป็นเคลือบด้วยหนังอะแล้วก็จะเป็นชาข้างในแล้วก็เทด้วยน้ำร้อนแล้วเขาก็จะใช้หลอดแบบเนี้ยที่เป็นหลอดกรองชาดูดกินกันทั้งวันทั้งคืนคือแบบครั้งที่แล้วที่มาเราไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนปารากวัยใช่ปะที่มาเที่ยวโฮสเทลนางแบกกระติกน้ำเดินแบบเดินไฮกิ้งอะเดินป่าเพราะว่านางติดการกินชามาเต้มากทุกคนจนเราก็แบบซึมซับวัฒนธรรมไปกินกับเขาบ้างสรุปติดครั้งที่แล้วติดชามาเต้คือแบบชอบกินมากคือมันอร่อยมากใครมาแถบลาตินอยากให้ลองนะเพราะว่าชามันดีจริงๆแล้วก็มันทำให้เหมือนเขาเชื่อว่าแบบช่วยเรื่องสุขภาพทำให้กระปี้กระเป๋าอะไรแบบนี้ด้วยนะซึ่งฉันก็มีชามาเต้อยู่ที่บ้านฉันเหมือนกันมีไอ้ถ้วยแล้วก็มีซื้อชามาด้วยนะคะใส่กับน้ำตาลเบาๆเลิศนี่หันกลับมาก็จะมีอีกตัวหนึ่ง
นี่อะไรนี่ คุณเป็นใคร เป็นมดหรือเป็นผึ้งแต่ว่าจริงๆสิ่งที่ทำให้เราเดินมาที่ถนนแห่งเนี้ยก็คือเรากำลังตามหาตุ๊กตาตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนไฮไลท์ของอาร์เจนตินาแล้วเรานะคะก็เดินมาเจอซูเปอร์สตาร์ของอาร์เจนตินาค่ะที่มีชื่อว่ามาฟาดาตัวการ์ตูนของนักวาดชาวอาร์เจนตินานะที่โด่งดังไปทั่วโลกไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยเคยเห็นไหมแต่ว่าเรื่องนี้นะคะถูกแปลมากกว่า20ภาษาเลยค่ะซึ่งจุดเด่นของมาฟาดานะคะนั่นก็คือการที่ใช้มุมมองของเด็กมาตั้งคำถามเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะทั้งประเด็นสังคมการเมืองและสงครามด้วยการตั้งคำถามแบบใสๆเลยนะแต่แอบเสียดสีสังคมแบบเจ็บๆค่ะจนทำให้ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกแบนในหลายๆประเทศเลยแต่สุดท้ายค่ะน้องเขานะคะก็ยังเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของอาร์เจนตินาที่เป็นเหมือนกระบอกเสียงพูดแทนใจหลายๆคนจนมีถนนที่ตั้งรูปปั้นของน้องเขาเอาไว้ค่ะและกลายเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่จนถึงทุกวันนี้ To take the photo, you? Yes please Nana can you take a photo Dice que le puedo tomar foto. Okay, thank you. Very good. Nada. You're welcome. Sácame lo último. โอ้ยน่ารักมากเลย gracias Thank you. นี่บ๊ายบาย Bye. แล้วตอนนี้เราก็มาถึงโซนที่คนลุมกันถ่ายเจ้าตุ๊กตุ่นมาฟาด้านะคะทุกคนนี่ครอบครัวนี้น่ารักมากเลยเมื่อกี้เราแบบยืนมองใช่ไหมว่าเราจะถ่ายรูปยังไงคนเดียวแล้วเขาก็แบบเดินมาคุยกับเราเลยว่าอยากให้ถ่ายให้ไหมอะไรแบบนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์เมื่อตะกี้เกิดขึ้นนะฮะซึ่งเห็นป่ะว่าคนลุมถ่ายน้องเยอะมาก ฝีมือพี่เขาเมื่อตะกี้นี้เนี่ยน่ารักไหมนี่เป็นไงล่ะแล้วก็รอบด้านตอนนี้คนก็ยังลุมถ่ายรูปน้องสามจิ๋วอยู่นะคะซึ่งบริเวณข้างหลังเขาก็จะมีเหมือนขายของฝากนี่เห็นไหมมาฟาด้าเต็มเลยนะเป็นเหมือนหนึ่งในความภาคภูมิใจของอาร์เจนตินานะนอกจากในเรื่องของฟุตบอลที่มีเมสซี่ใช่ไหมในเรื่องของอะไรอะปาตาโกเนียในเรื่องของเมืองปารีสแห่งอเมริกาใต้อะไรแบบเนี้ยก็ยังมีเจ้าตัวนี้ละฮะที่เป็นเหมือนจุดขายที่ใครๆมาก็ต้องซื้อฝากเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบการ์ตูนสมัยก่อนเหมือนเรื่องแบบสนุปปี้อะไรประมาณนั้นนะที่แบบว่าคนนิยมวาดการ์ตูนช่องอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะเป็นแนวแบบเสียดสีสังคมนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้โอเคและตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะท่ามกลางตุ๊กตุ่นทั้งหลายข้างหน้าก็มีอีกนะนี่ที่เขายืนถ่ายรูปกันนะคะซึ่งตาดาเอ็มพานาดัสนี่คือก้อนที่3-4ตั้งแต่มาอาร์เจนตินาที่เรากินนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายนะคือแบบถ้าใครได้ดูคลิปอีกัวซูเราเคยพูดไปแล้วว่านี่คือเมนูที่อร่อยที่สุดรองจากเนื้ออาร์เจนก็คือเอ็มพานาดัสจริงๆเราเป็นคนกินอาหารยากมากทุกคนแบบเป็นประเทศไหนๆก็จะลองชิมก็กินให้รู้แต่ว่าไม่ได้กินให้แบบกินแล้วกินอีกอะแต่เนี่ยคือหนึ่งในเมนูของประเทศในโลกใบนี้ที่เรากินแล้วกินอีกซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆแบบเกี๊ยวหน้าตาแบบเนี้ยแต่ละร้านมันก็จะเป็นเกี๊ยวคนละรูปทรงแล้วมันก็จะเป็นเกี๊ยวแบบวงครึ่งวงกลมบ้างเป็นกลมๆบ้างอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่ารวมๆแล้วก็คือหน้าตาประมาณนี้ทุกคนซึ่งมันจะเป็นไส้ข้างในแต่ละไส้บางทีก็จะเป็นแบบไส้หมูบ้างไส้แฮมชีสบ้างไส้ไก่บ้างอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราสั่งเป็นไส้แฮมชีสมานะคะนี่ไส้ทำชีสหรือก้อนนี้นะกำหนดราคาอยู่ที่ 4,000 เปโซนะคะหรือราวๆประมาณ90 บาทประมาณนี้ก้อนนี้นะ Welcome back to Plaza de Mayo นี่อลังการงานสร้างมากที่บอกว่า Welcome back นี่ก็คือเคยมาเมื่อครั้งที่แล้วนะคะทุกคนแต่ทำไมไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งที่แล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันสวยเท่าครั้งเนี้ยดูดิเชี่ยอลังการมากเป็นเหมือนจัตุรัสใจกลางเมืองนะที่แบบว่าคนก็จะมาทำกิจกรรมกันทำนอนกลางแจ้งแล้วก็รวมถึงกิจกรรมทางด้านการเมืองก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเนาะนี่
โอ้โห นี่ไงที่มาของคำที่ว่าเขานิยามว่านี่คือกรุงปารีสแห่งอเมริกาใต้ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะไม่ใช่พระราชวังไม่ใช่ที่อยู่ของนายกหรืออะไรทั้งสิ้น แต่นั่นคือธนาคารแห่งชาติอาร์เจนตินาเว้ย Banco de la Nación Argentina ไม่รู้ออกเสียงสเปนถูกหรือเปล่านะอลังการมากสวยมากถ้าให้เทียบสเกลนะมันเป็นแบบเสาหินที่แม่งแบบใหญ่มากโซนที่เราอยู่ก็ตามมันก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปนะคะซึ่งหลายคนอ่ะรวมถึงเราด้วยอ่ะก็จะเข้าใจว่าที่อาร์เจนอ่ะเป็นยุโรปแบบนี้ก็เพราะว่าอาร์เจนอ่ะเคยเป็นเมืองขึ้นของสเปนไงล่ะแต่เราเพิ่งมารู้ว่าไอ้ตึกราบ้านช่องที่มีความเป็นยุโรปแบบเหมือนปารีสขนาดเนี้ยคือพอเขาอ่ะออกมาจากสเปนได้แล้วอ่ะแล้วก็ตั้งเป็นประเทศอาร์เจนตินาเขาถึงค่อยมาสร้างตึกราบ้านช่องที่มีกลิ่นอายความเป็นยุโรปแบบนี้เพราะว่าหนึ่งพอตอนที่เขาออกมาใช่ไหมเหมือนเขาต้องการที่จะสลัดภาพความเป็นสเปนออกไปว่าฉันน่ะคืออาร์เจนตินานะและฉันมั่งคั่งมากๆฉันรวยมากๆฉันต้องการให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยแหละประเทศฉันน่ะมันรุ่งเรืองขนาดไหนนางก็เลยอยากจะสร้างให้อาร์เจนตินาเนี่ยโบโนสไอเรสเนี่ยเป็นเหมือนปารีสแห่งอเมริกาใต้เว้ยอาร์เจนตินาเนี่ยเคยแบบรุ่งเรืองมากๆคือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนอ่ะคือเป็นประเทศต้นๆของโลกที่รวยเลยถึงแม้ว่าปัจจุบันเราจะบอกว่ามีเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อรุนแรงนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าสมัยที่แบบคนต่างชาติจะย้ายมาทำงานฝั่งทวีปอเมริกาเขาถึงขั้นเลือกระหว่างนิวยอร์กกับโบโนสไอเรสนะว่าฉันควรจะมาทำงานหรือเริ่มต้นชีวิตที่ตรงไหนดีเพราะว่ามันมีความแบบโอกาสแล้วก็ความเจริญอ่ะสูงมากๆในช่วงนั้นเรียกได้ว่าเป็นท็อป 10 ของโลกในสมัยนั้นเลยคือมากกว่าญี่ปุ่นกับอิตาลีอ่ะซึ่งถามว่าทำไมอดีตอาร์เจนตินาถึงมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยติดท็อปของโลกได้ขนาดนี้ส่วนหนึ่งอ่ะก็เพราะว่าเขาอ่ะส่งออกเนื้อที่เป็นแบบเป็นท็อปของโลกคือเป็นเหมือนส่งออกรายใหญ่เลยแหละแล้วก็ส่งออกพวกธัญพืชข้าวสาลีอะไรแบบนี้เราทำให้สมัยนั้นเนี่ยรวยมากๆแต่มันก็ตามมาที่คำถามที่ว่าเอ้าแล้วทำไมตอนนี้มันถึงได้เป็นเยี่ยงหนีจากท็อปของโลกสู่ประเทศที่มีเงินเฟ้อก็ท็อปของโลกเช่นกันส่วนหนึ่งเลยทุกคนไม่น่าเชื่อเหมือนกันการที่เงินเฟ้อได้ขนาดเนี้ยมันมาจากการแจกเงินทำไมการที่รัฐบาลแจกเงินทั้งประเทศถึงไม่ใช่เรื่องดีและไม่ได้ทำให้ประเทศรวยขึ้นแต่กลับทำให้ประเทศเข้าสู่วิกฤตอย่างเคสของอาร์เจนตินาถ้าย้อนกลับไปนะคะหลังจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเศรษฐกิจของอาร์เจนตินาเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยดีค่ะรัฐบาลยุคนั้นนะคะก็เลยใช้นโยบายใจป๋าทั้งแจกเงินลดค่าน้ำค่าไฟเพื่อเอาใจประชาชนค่ะหรือที่เราเรียกกันว่าประชานิยมนั่นเองแต่ประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยดันใช้เงินมากกว่าที่หาได้ค่ะรัฐก็เลยต้องหาวิธีแก้โดยการกู้เงินค่ะทุกคนแต่พอกู้หลายๆครั้งเข้าไปเนี่ยหนี้มันก็เริ่มพอกพูนจนเริ่มจ่ายหนี้ไม่ไหวค่ะสุดท้ายรัฐบาลทำยังไงก็หันไปพึ่งทางออกสุดท้ายค่ะนั่นก็คือพิมพ์แบงก์ออกมาเรื่อยๆซึ่งถ้าฟังดูเนี่ยมันก็เหมือนจะดีใช่ไหมเงินเยอะขึ้นก็น่าจะช่วยคนได้มากขึ้นแต่ปัญหามันคือของในประเทศเนี่ยไม่ได้ผลิตมาเพิ่มตามค่ะทุกคนงงกันใช่ไหมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังลองนึกภาพง่ายๆนะคะว่ามีหมู่บ้านนึงเนี่ยมีข้าวอยู่10 จานตอนแรกเนี่ยมีคนอยู่10 คนแต่ละคนเนี่ยมีเงินอยู่10 บาททุกคนซื้อข้าวได้คนละจานพอดีแต่พอมาวันนึงเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีคนนึงมาแจกเงินเพิ่มจาก10 บาทเนี่ยเป็นคนละ50 บาทแต่ข้าวเนี่ยยัง10 จานเท่าเดิมคนก็ต้องแย่งกันซื้อใช่ไหมร้านค้าก็เลยต้องขึ้นราคาไม่ใช่แค่เพราะอยากขึ้นนะแต่เพราะว่าของเนี่ยมันไม่พอจากข้าวจานละ10 บาทกลายเป็น50 บาทนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าเงินเฟ้อข้าวไม่ได้คุณภาพดีขึ้นนะคะแต่เงินเราเนี่ยที่มีค่าน้อยลงจนค่าของเงินเนี่ยแทบจะกลายเป็นเศษกระดาษค่ะซึ่งในปี 2023 นะคะไข่ไก่หรือข้าวสารเนี่ยราคาที่อาร์เจนตินาเนี่ยจากหลักร้อยเนี่ยพุ่งไปเป็นหลักพันภายในครึ่งปีค่ะจนมาถึงยุคที่ประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะคะเข้ามาทำหน้าที่นั่นก็คือการหักดิบค่ะประกาศชัดเจนเลยว่าไม่มีเงินเหลือแล้วจ้าสั่งหยุดเครื่องพิมพ์แบงก์พร้อมตัดงบอุดหนุนทั้งหมดทันทีผลก็คือราคาของหลายอย่างเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ควรจะเป็นแต่ถึงเงินจะเฟ้อลดลงค่าครองชีพที่อาร์เจนตินาเนี่ยก็ยังคงสวนทางกับรายได้อยู่ดีและนี่แหละค่ะก็คือปัญหาทั้งหมดที่เริ่มจากการแจกเงินมัน
มันก็เลยทำให้เกิดเงินเฟ้อที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนาะว่าแบบว่าโหเงินมันแบบสวิงมากๆเลยถ้ามองง่ายๆเทียบเท่ากับบ้านเราอะเงินเฟ้อเปอร์เซ็นต์ต่อปีที่บ้านเราอะอยู่ที่ 3-5% เท่านั้นอะแต่นี่คือประเทศที่ถ้าเราอยู่อะเงินเฟ้อต่อปีอะไม่ใช่ต่อปีด้วยนะต่อเดือนต่อวันอะมันสูงแบบ70บ้างบางวันขึ้นไป100บ้างบางวันขึ้นไป150บ้างบางวันขึ้นไป200บ้างสมมติว่าเราซื้อน้ำวันเนี้ย10 บาทพรุ่งนี้อยู่ๆน้ำราคาขึ้นไป15 บาทไป20 บาทอะไรเงี้ยคือราคามันแบบสวิงมากๆคนก็เลยเกิดความไม่เชื่อใจในค่าเงินตัวเองในค่าเงินเปโซว่าเฮ้ยเงินที่ฉันซื้ออยู่10 บาทในวันเนี้ยพรุ่งนี้มันจะเหลือเท่าไหร่วะธุรกิจหลายๆอย่างมันก็สวิงไปหมดเลยทำให้เราไม่เชื่อใจค่าเงินตัวเองที่เราถืออยู่ถามว่าคนในประเทศทำยังไงคนในประเทศก็เลยแห่กันไปแลกเป็นดอลลาร์เพราะว่าเงินดอลลาร์มันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความเสถียรของค่าเงินมากกว่าทุกคนก็คงอยากได้ความมั่นคงในการทำธุรกิจก็เลยเอาเงินเนี่ยไปแลกเป็นดอลลาร์พอคนทุกคนในประเทศเนี่ยต้องการเงินดอลลาร์ดีมานด์ซัพพลายมันก็เลยมากขึ้นเว้ยทุกคนก็เอาเงินเปโซมาแลกเป็นดอลลาร์หมดทำให้รัฐบาลเนี่ยกลัวว่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะหมดวันนี้มีเพียงพอที่จะเอาไปแลกขนาดนั้นเขาก็เลยจำกัดการเข้าถึงเงินดอลลาร์ให้มันยากมากขึ้นทุกคนและนั่นก็คือเป็นที่มาของการแลกเงินที่โคตรจะงงของประเทศนี้อย่างที่เราบอกไปนะคะเมื่อเช้าว่ามันจะมีค่าเงินอยู่2เรทใช่ไหมก็คือ blue rate กับ official rate official rate เนี่ยก็คือค่าเงินที่รัฐบาลตั้งแล้วก็จำกัดดอลลาร์เพื่อไม่ให้ค่าเงินมันลอยตัวเขาก็เลยจำกัดไว้ว่าโอเคสมมตินะ1 ดอลลาร์แลกได้100 เปโซแต่ว่าคนข้างนอกอ่ะต้องการเงินดอลลาร์ไงเขาต้องการความมั่นคงที่ว่ามีเงินดอลลาร์ดีกว่ามีเงินเปโซเขาก็เลยยอมไปแลกกันข้างนอกเว้ยโดยการแลกว่าโอเคถ้ารัฐบาลให้1 ดอลลาร์แลกเป็น100 เปโซงั้นฉันให้200 เปโซเลยเพราะที่ฉันอ่ะจะแลกเงินดอลลาร์1 ดอลลาร์ก็คือให้เงินมากกว่ามันก็เลยเกิดเป็น blue rate เกิดขึ้นซึ่งไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันจะรุนแรงแล้วก็ฟ้าคลั่งได้ขนาดนี้เพราะว่าไม่เคยเจอประเทศไหนเหมือนกันที่ค่าเงินสวิงได้เทียบเท่าอาร์เจนตินานะอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเวเนซุเอลาหรือว่าอาจจะไม่ได้ไปประเทศอื่นๆที่แบบค่าเงินก็สวิงเหมือนกันแต่ว่าอาร์เจนตินาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ใครมาก็อาจจะต้องศึกษาในเรื่องของค่าเงินปัจจุบันให้ดีถึงแม้ว่าอัปเดตตอนนี้นะคะที่เราไปแลกเนอะเห็นเขาบอกว่าค่าเงินเนี่ยไอ้ blue หรือ official rate ที่มันมีความต่างกันแบบสุดขั้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเขาปล่อยแล้วนะคะก็คือเขายอมรับความจริงแล้วว่าตอนเนี้ยค่าเงินมันสวิงไปถึงขั้นไหนเขาก็เลยปล่อยให้ official rate กับ blue rate เนี่ยเป็นราคาจริงเท่ากันแล้วนะคะคือในวันที่เรามานะอันนี้วันที่เรามาพูดไว้ก่อน3 กุมภาพันธ์ 2026ในวันนี้ตอนนี้ก็คือเราสามารถแลก official rate หรือ blue rate เนี่ยในราคาที่ใกล้เคียงกันได้ละกันก็คือไม่ต้องไปแลกแบบข้างนอกหรือตามหาอะไรให้วุ่นวายแต่ว่ามันก็จะมีประเด็นของการที่แบบซื้อขายค่าเงินอย่างที่ทุกคนเห็นตอนเช้านะว่าฉันให้ราคาเท่านี้ฉันให้ราคาเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ต้องการเก็บเงินดอลลาร์เอาไว้กับตัวนั่นแหละแล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยอะไรแบบนี้เนาะและหลังจากที่เราได้เห็นความอลังการของจัตุรัสพลาซ่าเดมาโยไปแล้วนะคะและสถานที่ถัดไปที่เราจะไปนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งความอลังการเหมือนกันที่เราไม่ได้ไปครั้งที่แล้วนะคะนั่นก็คือร้านหนังสือที่สวยที่สุดในโลกที่ให้โดย National Geographic นะก็คือเขาบอกที่นี่คืออลังการมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆนะซึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสไปกันนะคะแต่ว่าเราจะต้องหาที่แลกตั๋วซุปเต้ก่อนก็คือเป็นเหมือนแบบการ์ดที่เอาไว้แท็บในการขึ้นโดยสารต่างๆเนาะซุปเต้บัส Sí, Mastercard โอเค Visa โอเค sí. No sube no okay gracias bye bye อ้าวและอีกหนึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้ไม่ต้องใช้บัตรซุปเต้แล้วนะคะเขาบอกว่าตอนนี้รถบัสรถไฟฟ้ารถทุกอย่างรับรอง Mastercard และ Visa Card นะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสกันเพราะว่าตรงพลาซ่าเดมาโยเนี่ยเป็นโซนเหมือนคล้ายๆแบบอนุสาวรีย์บ้านเราที่แบบว่ามีรถบัสผ่านเป็นแบบสายหลักอะไรแบบนี้เนาะก็ไปใช้ได้
ไม่ใช่ไฮไลท์ เรามาดูนี่ดีกว่าค่ะ 1 2 3 ว้าว นี่น่าจะเป็นร้านหนังสือที่มีคนถือกล้องถ่ายรูปมากที่สุดของโลก นี่ไม่ต้องเดาเลยนะคะว่าร้านหนังสือร้านนี้นะ ดัดแปลงมาจากอะไร ผ้าม่านแดงตรงนั้น ผู้ชมตรงนี้โรงละครเก่าเนี่ยเป็นไงนี่เห็นป้าแล้วเขาก็เอาตรงผ้าม่านแดงตรงละครตรงบริเวณที่มันควรจะเป็นเวทีเนอะก็ดัดแปลงมาเป็นคาเฟ่เก๋ปะเนี่ยแล้วก็แบบข้างล่างที่นั่งผู้ชมก็จะเป็นโซนขายหนังสือชั้นถึง4ชั้นด้วยกันแล้วก็ข้างบนก็เป็นภาพเพ้นท์ผนังแบบยุโรปคลาสสิกมากๆตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันตรงโซน Book in English เพราะว่านอกจากโซนนี้แล้วข้างนอกนั้นทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น Book of Latin ก็คือเป็นภาษาสเปนแต่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยเนาะก็จะมีแค่โซนนี้นะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะนี่มี Imagine Me อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังสือนวนิยายที่ดังมากๆนะมีเป็นซีรีส์เหมือนกันนี่ดูนี่มีอันนี้ด้วยหนังสือนิยายแฟนตาซีที่เขาบอกว่ากำลังมาแรงมากๆ One of Us is Lying ก็มีเป็นซีรีส์ขาย3 เล่มเลย จริงๆหนังสือภาษาอังกฤษคือมีแค่โซนนี้ด้วยนะไม่ได้มีเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นใครที่แบบมาเพื่อแบบจะหวังแบบซื้อหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันมีแค่แบบ1 2 3 4 5 ล็อกเท่านั้นนะที่เหลือ4ชั้นก็อย่างที่บอกว่าเป็นหนังสือภาษาสเปนหมดเลย Thank you Gracias โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านเพอร์ลาโมนะคือถ้าเทียบว่ามันคือย่านอะไรเราแนะนำเลยว่าใครมาโบนอสไอเรสอยากให้มาย่านนี้มากๆจะเช้ากลางวันหรือเย็นก็อยากให้มานะคะเพราะว่าถ้าเทียบเท่าอ่ะมันเหมือนเป็นย่านแบบอารีเหรอทองหล่อเหรอเอกมัยเหรอคาเฟ่เยอะอาหารดีๆเยอะพวกร้านอาหารมิชลินสตาร์เยอะอะไรแบบเนี้ยร้านอาหารแบบดังๆเยอะมากถ้าทุกคนแบบเปิดดูใน Google Map จะให้ดูความเลิศของย่านนี้นะคะย่านเพอร์ลาโมนะทุกร้านจะได้รีวิวที่แบบอย่างต่ำคือหลายพัน 4,000 รีวิวอันนี้ไม่นับ 9,000 4,000 9,000 เห็นปะ14,000อะไรอย่างเงี้ยคือมันรวมร้านอาหารที่แบบโคตรจะดังโคตรจะแบบทุกคนต้องมาอยู่ในย่านนี้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะใครที่มาเราแนะนำว่าไม่พักในซิตี้เซ็นเตอร์อยู่ใจกลางเมืองอ่ะก็พักในย่านเนี้ยก็เวิร์กมากๆเพราะว่า1ปลอดภัย2ร้านอาหารดีๆเยอะมากคือสามารถอยู่ได้ 3-4 วันแล้วก็ตะลุยตะเวนกินร้านอาหารย่านเนี้ยได้เลยซึ่งร้านที่เรามาในครั้งนี้นะคะชื่อว่าร้านลาโดริตาเป็นร้านที่มีคนไทยทักมา DM มาใน IG ว่าอยากให้มาลองกินค่ะเพราะร้านนี้ถ้าถามว่าเนื้อย่างอาซาโดแบบอาร์เจนตินาที่ของเด็ดของดีแนะนำร้านไหนเขาบอกว่าร้านนี้เลยไม่รู้เชื่อได้ไหมแต่ว่าก็มีคนแนะนำมาก็เลยมาตับเห็นปะมันจะเป็นเนื้อย่างคืออาร์เจนตินาอย่างที่บอกนะว่าเขาว่าส่งออกเนื้ออันดับต้นๆของโลกใช่ไหมแล้วเขาก็รวยมาจากการส่งออกเนื้อเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนื้อที่เนี่ยอร่อยมากแล้วจากที่เราเคยมาทุกคนเนื้ออาร์เจนคือให้แบบอันดับ1อันนี้เขาก็จะเป็นแบบเมนูกริลเนาะก็คือแบบเป็นเนื้อย่างอาร์เจนเขาก็จะมีทั้งแบบลิปอายมีสเตอรอยสเต็กเทนเดอร์ลอยช็อตแบ็กริบอะไรแบบนี้ให้เราเลือกนะคะเดี๋ยวเราลองมาสั่งกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองชิมกับร้านนี้นะคะว่าการส่งท้ายมื้ออาหารที่โบโรไซด์ของเรานั้นมันจะเลิศแค่ไหนไปครับผมว้าวมาเสิร์ฟแล้วคือเขาเสิร์ฟมาเป็นแบบเนื้อแบบก้อนเดียวเลยเว้ยคือแบบตอนแรกคิดว่าจะมีไซส์ดิชแบบว่ามาเป็นเมนูใช่ป่ะไม่คือถ้าเราสั่งเนื้อก็ส่งมาเป็นก้อนเนื้อแบบนี้เลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมา
ลองชิมกันนะคะอันนี้เราสั่งมาเป็นเทนเดอร์ลอยนะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อนี่สั่งแบบแรมานะคะอร่อยจัดให้ดูนี่แหละเนื้ออาร์เจนตินาที่สุดของทริปนี้เลยพี่ในจีคะถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่หนูมากินตามพี่ที่พี่แนะนำมาซึ่งร้านพี่แม่งโคตรอร่อยเลยค่ะหนูดีใจที่หนูเชื่อพี่นะคะแล้วเราก็กลับกันมาที่โรงแรมของเราอีกครั้งหนึ่งหมดวันแล้วขอสารภาพว่าจากเมื่อกี้ที่กินร้านเนื้อไปใช่ปะก่อนกลับนะคะเราไปแวะร้านไอติมชื่อดังนั้นในย่านพาเลโมนะก็เป็นร้านไอติมที่เถียงนะคะเพื่อนที่เราเจอที่อาร์เจนตินาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วถ้าใครได้ดูคลิปนะจะเห็นว่าเราไปเที่ยวกันมาหลายที่มากเป็นเพื่อนแปลกหน้าที่เจอที่อุสยาแล้วก็ไปเที่ยวปาตาโกเนียด้วยกันซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่งแล้วนางเห็นว่าเรามานางก็เลยบอกว่าเอ้ยไปกินร้านนี้สิร้านเนี้ยอร่อยก็เลยแอบไปชิมมานะคะซึ่งมันอร่อยมากแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่าเห็นว่าแบบแวะกินไวๆอะไรแบบนี้แต่ว่าอร่อยมากใครที่มาอย่าลืมไปตามได้นะคะแคปวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วแหละที่เราจะได้เที่ยวคนเดียวกันแบบเต็มในทริปอเมริกาใต้นะคะจากทริปแรกที่ทุกคนเห็นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกพรุ่งนี้นะคะเราก็จะบินไปยังเมืองที่อยู่ใต้ที่สุดของโลกอย่างอุซอยานะแล้วก็พี่ทัศน์ก็รอเราอยู่ที่นั่นนะจริงๆมันก็มีหลายประเทศนะที่แบบเราไม่ได้มา 3-4 ปีแล้วเราก็ได้กลับมาใหม่แต่ทำไมมันไม่ได้รู้สึก impact เท่ากันกลับมาที่อเมริกาใต้ก็ไม่รู้เหมือนกันคือมันดูแบบว่าการมาอเมริกาใต้มันสำคัญกับเรามากๆอะไรเงี้ยถึงขั้นมีคน direct IG มาถามเราหลายคนมากว่าทำไมพลอยมาที่นี่แล้วดูแฮปปี้กว่าไปที่อื่นวะอะไรเงี้ยซึ่งพอเราคิดดีๆก็ก็จริงนะคืออเมริกาใต้มันเป็นที่ที่มันไกลมากๆแล้วกันกว่าจะมาได้ครั้งหนึ่งมันไม่ใช่แค่แบบมีตังค์แล้วมาได้อะแต่ว่ามันต้องมีเวลาเนาะเพราะว่าแค่เดินทางมาในโซนเนี้ยมันใช้เวลาแบบเกือบ2 วัน33 ชั่วโมงในการบินมาเพราะฉะนั้นมันทั้งแพงแล้วก็ต้องทั้งใช้เวลาเยอะมากๆมาทีก็ต้องแบบ2 อาทิตย์ขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าการได้มาครั้งหนึ่งของที่เนี่ยเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจหลายๆอย่างที่เราได้กลับมาเหยียบแผ่นดินทวีปอเมริกาใต้อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะได้สังเกตตัวเองหลายๆอย่างในความเปลี่ยนแปลงของตัวเองแล้วก็ในการเปลี่ยนแปลงของเมืองหลวงแห่งนี้อาร์เจนตินาเนาะถ้าใครได้ดูน่าจะเห็นง่ายๆนั่นแหละก็คือในเรื่องของค่าเงินค่าของชีพที่เราก็พูดกันมาตลอดทั้งคลิปเนาะว่าแบบมันเป็นเรื่องของเงินเฟ้อที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็แตกต่างจากหลายปีที่แล้วพอสมควรก็อย่างที่เราย้ำไปเยอะมากว่าถ้าใครอยากจะมานะฮะก็อย่าลืมศึกษาเรื่องค่าเงินดีๆเผื่อแบบว่าใครอยากจะมาตามสิ้นปีนี้หรืออะไรปีหน้าอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมคลิปนี้ที่เราอาจจะไม่สามารถยึดข้อมูลนี้ได้ 100% แต่ก็เป็นไอเดียละกันว่ามันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ว่านั้นอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของภายนอกแต่ว่าภายในอ่ะบางอย่างที่เราไม่สามารถถ่ายทอดให้ทุกคนเห็นได้แต่ว่าเรารู้สึกได้ด้วยตัวเราเองว่าเราอะเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะมากกับการกลับมาครั้งนี้อะไรเงี้ยหนึ่งเลยฉันก็โตมาแล้วก็มีมุมมองใหม่ๆของการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอย่างแรกเลยที่เรารู้สึกได้คือเราลืมพูดเรื่องของความอันตรายที่อาร์เจนตินาไปเลยเพราะว่าจากคลิปครั้งที่แล้วที่เรามาครั้งแรกอะเราคิดภาพว่าอาร์เจนตินาหรือว่าแถบอเมริกาใต้มันต้องอันตรายมากมันต้องแบบป้องกันตัวมันจะมีคนทำร้ายอะไรเงี้ยคือคิดภาพแบบเป็นภาพจำที่มันค่อนข้างที่จะลบเนาะแต่ว่าพอเรามากลับมาครั้งเนี้ยเราลืมเรื่องของความอันตรายไปเลยคือมันก็ยังมีในเรื่องของแบบระวังทรัพย์สินนะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันเต็มไปด้วยแบบความอบอุ่นนะทุกคนคือมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นสำหรับมุมมองเรานะซึ่งอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังอยู่แล้วในทุกๆประเทศที่เราไปอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ภายในของเราเลยก็คือเราเริ่ม enjoy แล้วก็มีความสุขกับการเที่ยวอะไรที่มันง่ายมากขึ้นเว้ยการบินลงมาที่บูโนสไอเรสครั้งที่แล้วอะความตั้งใจของเราคือการมาตามหาความสุดยอดเลยคือการมาพิชิตคือการมาตามหาอะไรใหม่ๆที่มันสุดตัวต้องไปให้สุด
ก็หวังว่าใครที่ได้ดูเราเมื่อเวอร์ชัน 3-4 ปีที่แล้วแล้วก็มาดูเราเวอร์ชันนี้ก็อาจจะเห็นความต่างหรือว่าถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถดูเวอร์ชันนี้หรือว่าย้อนกลับไปดูเราเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วได้นะคะเราได้โพสต์คลิปเอาไว้นะแต่อะไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราชอบความเรียบง่ายเราหลงรักความเรียบง่ายแต่จริงๆแล้วเราก็ยังสนุกอยู่เพราะฉะนั้น งงปะมีความย้อนแย้งแต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนชีวิตคือการเดินทางมีเบาและก็ต้องมีหนักซึ่งคลิปหน้านะคะทุกคนก็จะเป็นคลิปที่เราจะได้ไปเจอเพื่อนของเราแล้วนะคะอย่างพี่ทัชที่รอเราอยู่เพื่อที่จะขึ้นเรือไปยังขั้วโลกใต้นะก็จะเป็นอะไรที่เริ่มหันษาขึ้นมาบ้างแล้วแหละจากการที่เราเที่ยวคนเดียวมาตลอดหลายคลิปเนาะก็บอกว่าทุกคนจะติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็เข้าใกล้มากขึ้นแล้วเพราะว่าอุโซย่าก็เป็นเมืองสุดท้ายเป็นประตูด่านแรกสู่อันตาร์กติกานะก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบาย Yeah, Frank Bentley, leg up.